เกษตรกรต่างเร่งเก็บดอกดาวเรืองให้ทันรอบสุดท้ายส่งขายช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกพืชผักผลไม้แหล่งใหญ่ของประเทศขณะนี้เกษตรกรต่างเร่งเก็บผลผลิตส่งจำหน่ายให้ทันในช่วงเทศกาลตรุษจีนเช่นผู้ปลูกดอกดาวเรืองในพื้นที่ต่างเร่งเก็บส่งจำหน่ายเนื่องจากดาวเรืองมีความเป็นดอกไม้มงคลค้าขายร่ำรวยการงานรุ่งเรืองซึ่งในปีนี้มียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากโดยมีราคาตามขนาดดอกโดยเฉพาะดอกขนาดต่างๆส่งถึงตลาดไทย4มุมเมืองและปากคลองตลาดจะมีราคาสูงในช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งปีนี้อากาศยังหนาวทำให้มีน้ำค้างเกาะดอกเกษตรกรเสียหายบางส่วนต้องเข้าเครื่องสะบัดน้ำและเข้าเครื่องเป่าให้แห้งก่อนส่งหากกลีบช้ำจะถูกคัดออกทันทีส่วนราคาปัจจุบันรับซื้อจัมโบ้ร้อยละ130 บาทถึง140 บาทขนาดดอกใหญ่ร้อยละ100ถึง110 บาทขนาดกลางร้อยละ70ถึง80 บาทและขนาดเล็กร้อยละ40ถึง50 บาทเป็นราคาสูงกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งมียอดจำหน่ายต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนมีมากกว่าปกติหลายเท่าตัวทั้งนี้เกษตรกรต่างเร่งส่งผลผลิตให้ทันช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้เพื่อส่งไปยังตลาดใหญ่ของประเทศเป็นล็อตสุดท้ายเพราะใกล้ถึงแล้ว